บ้านไม่ควรเป็นสนามรบแต่สำหรับใครหลายคนบ้านคือที่ที่เริ่มต้นของบาดแผลทั้งหมดในชีวิตทำไมคนในบ้านถึงเป็นคนที่ทำร้ายเราได้มากที่สุดคำถามนี้ใครเคยเจอจะเข้าใจทันทีไม่ใช่คนแปลกหน้าไม่ใช่แฟนเก่าไม่ใช่เพื่อนร่วมงานแต่คือพ่อแม่พี่น้องคนที่ร่วมชายคาเดียวกันคนที่เราหวังว่าเขาจะปกป้องเรากลับกลายเป็นบทเรียนที่เจ็บที่สุดในชีวิตบางคนถูกต่อว่าทั้งที่แค่พูดความคิดของตัวเองบางคนพยายามทำดีจนแทบตายแต่ไม่เคยพอสำหรับคนในบ้านบางคนเงียบมาตลอดเพราะแค่พูดก็กลายเป็นลูกอกตัญญูและบางคนเกลียดบ้านของตัวเองแต่ก็รู้สึกผิดที่คิดแบบนั้นทำไมต้องเป็นครอบครัวที่ทำให้เราเจ็บเพราะว่าครอบครัวคือเวทีแรกของชีวิตค่ะและคือจุดที่บทเรียนของจิตวิญญาณเราเริ่มขึ้นบางจิตวิญญาณเลือกเกิดในครอบครัวที่เต็มไปด้วยบาดแผลเพื่อเรียนรู้การให้อภัยการยืนหยัดในความเป็นตัวเองหรือเพื่อตื่นรู้ว่าเรามีค่าต่อให้ใครไม่เห็นก็ตามบางคนนะคะเกิดมาในบ้านที่เต็มไปด้วยเสียงตะโกนด่าทอประโยคแหลมคมที่ทิ่มแทงหัวใจไม่ใช่ด้วยเสียงหัวเราะบางคนเกิดมาในบ้านที่เต็มไปด้วยความรุนแรงไม่ใช่อ้อมกอดบางคนโตมากับสายตาที่มองเราเหมือนเป็นภาระไม่ใช่ความภาคภูมิใจบางคนต้องรับบทบาทเป็นผู้ใหญ่ตั้งแต่ยังเป็นเด็กแบกทุกอย่างไว้คนเดียวทั้งน้ำตาทั้งความกลัวทั้งคำถามที่ไม่มีคำตอบบางคนโตมากับคำว่าต้องอดทนจนลืมไปแล้วว่าความสุขมันหน้าตาเป็นยังไงบางคนเคยหวังว่าจะได้รับคำว่าภูมิใจในตัวลูกนะสักครั้งแต่สิ่งที่ได้กลับมาคือคำด่าการเปรียบเทียบและความเฉยชาบางคนโตมากับพ่อที่เมากลับบ้านทุกคืนเสียงขวดล้มเสียงโวกเวกโวยวายหาเรื่องคนในบ้านยังฝังอยู่ในความทรงจำแม่ที่เอาแต่ร้องไห้ซึมเศร้าย้ำคิดย้ำทำเก็บทุกอย่างไว้ในใจแล้วระเบิดออกมาด้วยความเครียดใส่ลูกแทบทุกวันพี่น้องที่กลายเป็นศัตรูแข่งขันกันเพราะความรักมันมีไม่พอให้สำหรับทุกคนบางคนติดยาบางคนติดเหล้าบางคนติดการพนันบางคนไม่ทำงานมีแต่แบมือขอเงินคนในครอบครัวบางคนโกหกเป็นนิสัยจนไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงบางคนสร้างหนี้ก้อนโตแล้วผลักโยนภาระมาใส่บ่าให้เราแบกรับทั้งที่เรายังไม่มีแม้แต่จะกินบางคนต้องโตเร็วกว่าอายุจริงเพราะแม่ป่วยพ่อทิ้งไปบางคนเป็นเด็กที่โตมากับการเก็บน้ำตาไว้ใต้หมอนกับคำพูดของแม่ที่เหมือนขว้างก้อนหินใส่หัวใจทุกๆวันบางคนโตขึ้นมาเป็นคนแค่ยิ้มเป็นแต่ไม่เคยหัวเราะจากใจเป็นคนที่เก่งในการปลอบคนอื่นแต่ไม่มีใครรู้ว่าคุณกำลังร้องไห้เงียบๆอยู่ข้างในไม่เคยมีใครถามว่าเหนื่อยไหมแต่ทุกคนพร้อมพูดว่าต้องอดทนแม้ในใจคุณแทบขาดแล้วคุณเคยต้องตื่นมาแต่เช้าเตรียมข้าวให้คนทั้งบ้านตอนที่คุณยังเป็นเด็กประถมหรือเปล่าคะคุณเคยแอบเอาเงินค่าขนมตัวเองไปใช้หนี้ที่บ้านไหมคุณเคยแกล้งหัวเราะเวลาเจอเพื่อนทั้งที่ใจมันอยากจะร้องไห้ดังๆบ้างหรือเปล่าคุณคือคนนั้นในบ้านคนนั้นที่ต้องเก็บทุกอย่างไว้คนนั้นที่ไม่มีสิทธิ์พังคนนั้นที่ทุกคนหันมาพึ่งแต่ไม่มีใครเคยถามว่าไหวไหมบ้านสำหรับคุณคือสมรภูมิไม่ใช่ที่พักคุณเดินกลับบ้านด้วยความหวาดระแวงมากกว่าความสบายใจคุณระวังน้ำเสียงของพ่อจังหวะอารมณ์ของแม่และคุณเริ่มรู้สึกว่าที่ควรปลอดภัยที่สุดในโลกกลับเป็นที่ทำให้เราบาดเจ็บที่สุดแล้วคุณก็เริ่มเงียบคุณไม่พูดคุณไม่ขอความช่วยเหลือคุณไม่แสดงความรู้สึกเพราะคุณเรียนรู้ว่าการเงียบคือวิธีเดียวที่คุณจะรอดเคยไหมคะทั้งชีวิตต้องแอบไปร้องไห้เงียบๆในห้องน้ำที่
ที่บ้านที่โรงเรียนที่ทำงานแล้วต้องรีบเช็ดน้ำตาก่อนออกไปเพราะคุณไม่มีเวลาอ่อนแอเพราะคุณไม่มีใครรอปลอบเพราะคุณไม่อยากให้ใครรู้ว่าคุณพังที่เป็นแบบนั้นไม่ใช่เพราะคุณขี้แยแต่เพราะมันไม่มีที่ไหนให้คุณร้องไม่มีใครให้คุณพิงเลยต่างหากบางคนถูกพ่อแม่เปรียบเทียบทั้งชีวิตทำดีแค่ไหนก็ยังไม่พอทำไมไม่เก่งเหมือนลูกบ้านคนอื่นเขาสอบได้เกรด 4 หมดแต่แกได้แค่ 2.5 จะเอาอะไรไปภูมิใจแต่ไม่มีใครเคยมองว่าคุณเคยนั่งทำการบ้านคนเดียวทุกคืนเคยฝืนหัวใจที่เศร้าเพื่อยิ้มให้พ่อแม่เห็นเคยแอบไปสมัครงานเองเพื่อไม่ให้บ้านต้องแบกคุณอีกเคยแอบหารายได้พิเศษช่วงวันหยุดในขณะที่เพื่อนคนอื่นไปเที่ยวเล่นสนุกบางคนตอนเด็กวันหยุดต้องอยู่บ้านเล่นคนเดียวอยู่ในห้องคนเดียวหัดเล่นดนตรีร้องเพลงเศร้าแต่งเพลงชีวิตตัวเองมีไดอารี่มีตุ๊กตามีน้องหมาเป็นเพื่อนมีน้องแมวคอยมองตาเอามือแต่หน้าคลอเคลียปลอบตอนร้องไห้เล่นคนเดียวพูดคนเดียวเพราะออกไปเล่นกับเพื่อนกลับบ้านค่ำทีไรต้องมีเรื่องให้คนที่บ้านดุด่าว่าให้น้ำตาไหลจนเพื่อนไม่อยากจะชวนคุณเพราะจะโดนไปด้วยการทำอะไรคนเดียวอยู่คนเดียวเล่นคนเดียวจึงเป็นวิธีเดียวเป็นทางเลือกเดียวที่ดีที่สุดบางครอบครัวสมาชิกเต็มบ้านแต่บ้านกลับเต็มไปด้วยความเย็นชาไม่มีคำว่ารักไม่มีคำว่าห่วงใยมีแต่ความห่างเหินจนคุณรู้สึกว่าฉันมีตัวตนในบ้านหลังนี้หรือเปล่าบางคนโตมากับความเงียบโตมากับคำถามที่ไม่มีใครตอบโตมากับความรู้สึกผิดที่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไปผิดอะไรมาคุณเก่งเรื่องซ่อนความรู้สึกเก่งเรื่องยิ้มทั้งที่ข้างในพังและนั่นแหละค่ะทำให้คุณล้าแบบที่ต่อให้หลับไป10 ชั่วโมงหรือว่าหลับไปทั้งวันก็ยังไม่ตื่นจากความเหนื่อยที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจคุณไม่ผิดที่รู้สึกเหนื่อยคุณไม่ผิดเลยที่เคยอยากหนีออกจากบ้านคุณไม่ผิดที่เคยคิดว่าฉันไม่อยากเกิดมาในครอบครัวนี้บางครั้งคนที่ทำร้ายเราหนักที่สุดในชีวิตไม่ใช่คนแปลกหน้าค่ะแต่คือคนในบ้านของเรานี่แหละคนที่เราเรียกว่าพ่อแม่พี่น้องและลูกและลึกที่สุดในหัวใจคุณอาจเคยถามกับตัวเองว่าทำไมเราต้องเกิดมาในครอบครัวแบบนี้เราทำกรรมอะไรไว้นักหนาถึงต้องมาทนขนาดนี้ถ้าฉันเลือกเกิดได้ฉันจะไม่เลือกครอบครัวนี้เลยนี่ฉันผิดเองใช่ไหมหรือว่าฉันมาผิดที่ฉันเลือกครอบครัวผิดหรือเปล่าหรือจริงๆแล้วจักรวาลกำลังจะบอกอะไรบางอย่างกับฉันแต่วันนี้ถ้าคุณยังฟังคลิปนี้อยู่จนถึงตอนนี้เราอยากจะให้คุณรับรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้พังค่ะคุณแค่ถูกสอนให้ไม่รู้ว่าคุณมีพลังเพราะคนที่เคยเจ็บที่สุดมักคือคนที่ตื่นขึ้นมาได้แรงที่สุดเสมอวันนี้ The Key อยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ได้เลือกผิดค่ะแต่คุณถูกเลือกให้เกิดมาตื่นและเพื่อปลุกอะไรบางอย่างในบ้านหลังนี้คุณคือคนที่จักรวาลส่งมาเพื่อเปลี่ยนอะไรบางอย่างในสายเลือดนี้คุณคือประกายไฟดวงเล็กๆที่จะจุดแสงให้ทั้งต้นตระกูลของคุณบางคนต้องเจ็บก่อนถึงจะรู้ว่าตัวเองถือแสงไว้ในมือบางคนต้องโดนผลักลงจนสุดเหวถึงจะรู้ว่าตัวเองบินได้เพราะจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่มักไม่ได้เริ่มต้นจากพื้นที่ที่ปลอดภัยแต่มักถูกปลุกจากพื้นที่ที่เจ็บที่สุดเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบโทษตัวเองเลยนะคะบางทีครอบครัวที่พาเราจมลงอาจไม่ได้ถูกส่งมาเพื่อทำลายเราแต่อาจถูกส่งมาเพื่อทดสอบว่าเราจะยอมจมหรือเปล่าบางทีครอบครัวที่พาเราจมลงนี่แหละค่ะคือสนามทดสอบสำคัญของจิตวิญญาณเพราะคนที่ถูกส่งมาเพื่อเปลี่ยนแผ่นดินมักต้องเริ่มต้นในบ้านที่ไม่มีใครเชื่อว่าแผ่นดินเปลี่ยนได้บ้านที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดคือสนามฝึกของจิตวิญญาณนักเปลี่ยนแปลง
บ้านที่ไม่มีใครฟังคือที่ที่เราต้องเรียนรู้การฟังตัวเองบ้านที่ไม่มีใครรักเราอย่างที่เราอยากได้คือที่ที่เราต้องเรียนรู้การรักตัวเองให้มากพอจนเราไม่ต้องร้องขอความรักจากใครอีกคุณอาจจะเป็นคนแรกที่ต้องลุกขึ้นมาตัดวงจรพิษในสายเลือดนี้คนแรกที่ต้องเผชิญกับแผลทั้งหมดเพื่อไม่ให้มันส่งต่อไปยังรุ่นลูกรุ่นหลานคุณอาจถูกเลือกเพราะจักรวาลรู้ว่าคุณทำได้แม้มันจะยากแม้คุณจะร้องไห้กับตัวเองทุกคืนแต่คุณคือแสงแรกที่ต้องส่องเข้ามาในบ้านที่มืดมานานแสนนานและนี่แหละค่ะคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในชีวิตของใครหลายๆคนเพราะคลิปนี้ The Key จะพาคุณไขความลับที่ลึกที่สุดของการเกิดในครอบครัวที่เจ็บปวดนี้และจะไม่ใช่แค่การทำความเข้าใจกรรมเก่าแต่เราจะพาไปลึกกว่านั้นเพื่อให้คุณตื่นรู้ว่าคุณคือกุญแจดอกแรกที่ถูกส่งมาเพื่อปลดล็อกคำสาปในตระกูลเปลี่ยนพลังงานของบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความเกลียดเต็มไปด้วยความกลัวเต็มไปด้วยความเจ็บปวดให้กลายเป็นบ้านที่เริ่มต้นใหม่จากหัวใจของคุณใช่แล้วค่ะมันไม่ง่ายเลยแต่นี่ไม่ใช่คลิปที่จะมาบอกให้คุณให้อภัยใครโดยที่คุณไม่เยียวยาตัวเองนะคะนี่คือคลิปที่อยากให้คุณเข้าใจว่าทำไมเรื่องพวกนี้ถึงเกิดขึ้นกับคุณและคุณจะเยียวยาตัวเองเพื่อไม่ส่งต่อแผลแบบนี้อีกต่อไปได้อย่างไรนี่ไม่ใช่คลิปปลอบใจธรรมดาแต่คือบทสนทนาที่จะกระตุ้นเสียงในหัวใจของคุณปลุกพลังจิตวิญญาณเก่าแก่ที่หลับไหลและชี้ทางว่าคุณจะใช้ความเจ็บนี้เปลี่ยนเป็นพลังได้ยังไงเพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งและเค้นเอาความจริงออกมาทั้งหมดให้คุณได้เข้าใจในคลิปเดียวเพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจจะมีความยาวสักเล็กน้อยนะคะแต่เราสัญญาว่าหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จบคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปคุณจะได้อะไรเมื่อฟังจบคุณจะเข้าใจความหมายลึกซึ้งของการเกิดมาในครอบครัวนี้ค่ะคุณจะเปลี่ยนคำถามที่ว่าทำไมฉันต้องเจอเรื่องแบบนี้ไปเป็นคำประกาศที่ว่าฉันเกิดมาเพื่อเปลี่ยนมันคุณจะไม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปเพราะคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้บ้าแต่คุณคือนักตื่นรู้ที่ถูกส่งมาเพื่อล้างรากความเจ็บปวดในสายเลือดและคุณจะได้ค้นพบว่าคุณคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่แค่ในบ้านนี้แต่อาจจะรวมถึงโลกใบนี้ด้วยและวันนี้เราจะเริ่มต้นไปด้วยกันทีละตอนทีละแผลทีละลมหายใจพร้อมกันกับพลังแห่งการตื่นรู้ที่รอคุณอยู่ค่ะถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยเจ็บโดดเดี่ยวเหมือนคุณกำลังจมลงกับครอบครัวคลิปนี้จะเป็นเหมือนมือที่เอื้อมมาดึงคุณขึ้นกอดคุณไว้แน่นๆแล้วกระซิบว่าคุณไม่ต้องเดินคนเดียวอีกต่อไปแล้วเพราะคนที่กำลังบรรยายอยู่นี้ก็เจอกับบททดสอบนี้มาทั้งชีวิตเช่นกันบางครั้งบ้านไม่ได้เงียบเพราะสงบแต่มันเงียบเพราะทุกคนเจ็บและไม่มีใครรู้จะพูดอะไรอีกแล้วพ่อเงียบเพราะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำแม่เงียบเพราะเหนื่อยจนหมดแรงจะพูดเราก็เงียบเพราะพูดไปก็ไม่มีใครเข้าใจหลายบ้านกลายเป็นบ้านที่มีแต่คนพูดแต่ไม่มีคนฟังพูดแต่ความคาดหวังแต่ไม่เคยฟังหัวใจพูดแต่คำสั่งแต่ไม่เคยฟังเสียงร้องไห้ของเราเลยสักครั้งบ้านที่ไม่เคยมีคำว่าขอโทษบ้านที่ใครทำผิดก็แค่เงียบแล้วทำเป็นลืมปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปบ้านที่ใครเครียดก็ระบายใส่กันแทนที่จะโอบกอดกันไว้หลายคนโตมากับบาดแผลที่ไม่มีเลือดแต่มันฝังอยู่ในใจจนทุกวันนี้เรายังร้องไห้ในความเงียบมันคือคำพูดตอนเด็กที่ยังจำได้แม่นว่าแกมันไม่มีวันได้ดีหรอกฉันเสียใจที่มีลูกแบบแกดูบ้านคนอื่นสิลูกเขาเก่งจะตายมันคือความคาดหวังที่เราต้องปีนป่ายขึ้นไปทั้งที่ขาเราสั่นใจเราหวาดกลัวเราถูกฝึกให้เก่งทั้งที่เราแค่อยากถูกรักถ
ถูกฝึกให้อดทนทั้งที่ลึกๆเราอยากตะโกนว่าหนูเจ็บนี่ไม่ใช่ความผิดของคุณเลยคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อแบกปัญหาของคนทั้งบ้านคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นถังขยะรับอารมณ์ใครคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทำหน้าที่ที่เด็กคนหนึ่งไม่ควรต้องทำแต่คุณเกิดมาเพื่อเยียวยาผ่านการตื่นรู้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ด้วยการต่อว่าใครแต่ด้วยการเข้าใจว่าบาดแผลมันถูกส่งต่อกันมาเพราะพ่อแม่ของพ่อแม่เราก็อาจเคยถูกทำร้ายเพราะพ่อแม่ของพวกเขาก็อาจเคยถูกทอดทิ้งไม่ถูกรักไม่ถูกฟังและบาดแผลทั้งหมดนั้นมันเดินทางมาเรื่อยๆจนมาถึงคุณและคุณคือคนแรกที่หยุดมันไว้ได้หยุดความรุนแรงหยุดความเจ็บปวดหยุดการพูดลบๆที่ฝังใจหยุดการเปรียบเทียบหยุดการใช้ความกลัวแทนความรักคุณคือผู้หยุดวงจรไม่ใช่เพราะคุณแกร่งกว่าใครแต่เพราะคุณตื่นแล้วการตื่นรู้ไม่ใช่แค่เรื่องพลังจิตวิญญาณหรือว่าจักรวาลแต่มันคือการเห็นความจริงในความมืดของบ้านหลังนั้นการกล้ายอมรับว่าบ้านเราก็เจ็บบ้านเราก็พังและเราจะเป็นคนแรกที่ไม่พังไปด้วยแต่จะค่อยๆกอบกู้ด้วยหัวใจที่รักและก็เข้าใจทุกคนมีเหตุผลที่เกิดมาในครอบครัวแบบนั้นไม่ได้เพื่อทนแต่เพื่อเห็นความเจ็บที่ส่งต่อกันมาหลายรุ่นคนแรกที่ตื่นจะสะเทือนคนทั้งบ้านแม้เขาจะไม่เปลี่ยนในทันทีเปรียบครอบครัวก็เหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่รากกำลังเน่าคุณคือเมล็ดเล็กๆที่ร่วงจากกิ่งและก็ฝังตัวในดินไม่ใช่เพื่อตายแต่เพื่อเติบโตขึ้นมาเป็นต้นใหม่ที่เปลี่ยนพื้นแผ่นดินนี้ให้ดีขึ้นกว่าเดิมเพราะคนที่ใกล้ตัวเราที่สุดมักเป็นบททดสอบที่หนักที่สุดเราถูกฝึกให้รู้จักความอดทนความเห็นใจการให้อภัยและในขณะเดียวกันเราก็ถูกผลักให้รู้จักขีดจำกัดของตัวเองด้วยเราไม่ได้เกิดมาเพื่อให้พังไปกับพวกเขาแต่เพื่อยืนขึ้นและก็บอกว่าพอแล้ววงจรนี้จะจบที่ฉันคุณคือโคมไฟดวงเล็กในบ้านที่ไฟดับคุณอาจจะไม่ได้เปลี่ยนทุกอย่างในคืนเดียวแต่คุณคือแสงแรกที่ทำให้คนในบ้านเริ่มหันมามองกันในมุมใหม่คุณอาจจะยังไม่ได้รับคำขอบคุณอาจจะยังเจอคำพูดแทงใจทุกวันแต่ลึกๆพวกเขาก็รู้ว่ามีบางอย่างในคุณที่เปลี่ยนไปมีบางอย่างที่ทำให้พวกเขาเริ่มสั่นสะเทือนเริ่มตั้งคำถามกับชีวิตตัวเองเริ่มรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่การให้เงินการเป็นพ่อแม่ไม่ใช่แค่สั่งการเป็นลูกไม่ใช่แค่เชื่อฟังแต่คือการมีชีวิตที่มีความสุขให้ดูต่างหากค่ะถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แสดงว่าคุณคือคนนั้นคนที่ทั้งชีวิตไม่เคยได้ยินคำว่าภูมิใจในตัวลูกคนที่เคยถามตัวเองว่าเรามีค่าอะไรในบ้านหลังนี้คนที่ร้องไห้คนเดียวมานับครั้งไม่ถ้วนคนที่เหนื่อยจนแทบล้มแต่ยังยืนขึ้นเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่นเพื่ออนาคตเพื่อคนทั้งบ้านคลิปนี้ไม่ใช่เพื่อดึงคุณให้จมลงไปกับอดีตแต่เพื่อกอดคุณไว้แล้วก็กระซิบบอกว่าคุณไม่ใช่ปัญหาคุณคือทางออกคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อซ้ำเติมความเจ็บแต่เพื่อเยียวยามันคุณไม่ต้องเหมือนพวกเขาแต่คุณสามารถเป็นตัวคุณได้เต็มที่จากนี้ไปคุณเคยรู้สึกเหมือนเกิดผิดบ้านใช่ไหมคะเหมือนตัวเองฉลาดกว่าคนอื่นในบ้านแต่กลับโดนมองว่าเยอะอ่อนไหวเกินไปจนใครก็หาว่าขี้แงพูดเรื่องลึกๆกับใครในบ้านไม่ได้เลยเพราะไม่มีใครเข้าใจคุณจริงๆบางครั้งคุณก็สงสัยว่าทำไมฉันถึงรู้สึกมากกว่าคนอื่นทำไมฉันถึงเจ็บกับคำพูดง่ายๆได้ลึกขนาดนี้ทำไมฉันถึงเห็นสิ่งที่คนอื่นไม่เห็นแต่แทนที่จะมีใครยอมรับความรู้สึกนั้นคุณกลับถูกทำให้รู้สึกว่าตัวเองผิดปกติแต่วันนี้เราจะพาคุณย้อนมองจากระดับจิตวิญญาณค่ะ
เพราะในบางเสี้ยวของความจริงที่คนส่วนใหญ่มองไม่เห็นนั่นก็คือคุณไม่ได้เป็นแค่เหยื่อของครอบครัวแต่คุณคือผู้ปลุกแสงในสายเลือดฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหมคะแต่ลองฟังให้จบนะคะแล้วหัวใจคุณจะจำสิ่งนี้ไปตลอดชีวิตหลายคนในครอบครัวเราไม่ได้ตื่นเขาหมุนวนในวงจรความกลัววงจรความรุนแรงวงจรความเจ็บปวดที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นโดยไม่มีใครตั้งคำถามแต่คุณตั้งคำถามคุณเริ่มรู้สึกว่าแบบนี้มันไม่ใช่คุณเริ่มอยากที่จะเข้าใจไม่ใช่แค่โทษคุณเริ่มถามว่าทำไมฉันต้องโตมาแบบนี้ไม่ใช่เพื่อจะสาปแช่งแต่เพื่อจะเปลี่ยนมันให้ได้คุณอาจยังไม่รู้ว่าการตั้งคำถามของคุณคือจุดเริ่มต้นของการหยุดกรรมเก่าในตระกูลนี้คุณคือเด็กที่ถูกเลือกไม่ใช่เพราะโชคชะตาแต่เพราะคุณแข็งแรงพอที่จะไม่ยอมเป็นแค่เศษซากจากกรรมเดิมคุณคือคนแรกที่เริ่มถามหาแสงสว่างคนแรกที่ร้องไห้แต่ไม่หลบหนีคนแรกที่เจ็บแต่ไม่ส่งต่อความเจ็บนั้นให้ใครรู้ไหมคะการที่คุณเจ็บจากครอบครัวนี้มันไม่ได้แปลว่าครอบครัวคุณผิดเสมอไปแต่อาจแปลว่าครอบครัวคุณเองก็เจ็บมานานพ่อที่ทำร้ายคุณเคยโดนพ่อเขาทำร้ายมาก่อนแม่ที่ไม่ปกป้องคุณอาจเป็นแค่เด็กผู้หญิงที่ไม่เคยมีใครปกป้องไม่มีใครผิดค่ะแต่คุณจะเป็นคนแรกที่ตื่นคุณคือจิตวิญญาณที่เลือกกลับมาเพื่อรักษาสิ่งที่พังมานานและนั่นล่ะค่ะคือภารกิจลับของคุณไม่ใช่เพื่อเปลี่ยนใครแต่เพื่อเปลี่ยนความเจ็บนั้นให้กลายเป็นความรักเพื่อสลายกรรมเดิมด้วยความรู้สึกใหม่เพื่อบอกตัวเองว่าพอแล้วกับการส่งต่อบาดแผลเดิมๆคุณเคยเหนื่อยจนอยากจะหายไปจากโลกนี้ไหมคะแต่สุดท้ายแล้วคุณก็ยังอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เพราะคุณไม่เจ็บแต่เพราะหัวใจคุณมีแรงบางอย่างที่ผลักคุณให้เดินต่อแรงนั้นคืออะไรแรงนั้นก็คือแสงที่ฝังอยู่ในตัวคุณค่ะแสงที่ไม่มีใครพรากไปได้แสงที่พาคุณกลับมาฟังคลิปนี้แสงที่บอกคุณว่าคุณมีคุณค่าเกินกว่าที่ใครเคยบอกและความจริงก็คือคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อทนแต่เกิดมาเพื่อเยียวยารุ่นถัดไปการที่คุณยังอยู่ถึงตรงนี้วันนี้มันคือปาฏิหาริย์แล้วค่ะคุณไม่ต้องทำอะไรให้ใครเข้าใจแค่คุณเข้าใจตัวเองนั่นคือการจบวงจรกรรมแบบเงียบๆแต่ทรงพลังที่สุดต่อไปนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกปัญหาครอบครัวแล้วก็บทเรียนทางจิตวิญญาณกันค่ะ 1. ครอบครัวที่เรามีอาจจะเป็นประตูแรกสู่การตื่นรู้บ้านที่เราเกิดมาไม่ใช่เกิดจากความบังเอิญค่ะแต่มันคือจุดเริ่มต้นของภารกิจมันอาจจะไม่ใช่บ้านที่ปลอดภัยแต่มันคือบทเรียนที่พาเราค้นพบพลังงานชีวิตของเราบ้านแบบนี้ล่ะค่ะสอนให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ไม่ควรทำสอนให้เรารู้ว่าเราต้องรักษาหัวใจตัวเองยังไงและที่สำคัญมันจะสั่นเราแรงพอจนเราหยุดหลับไหลบางครั้งการตื่นรู้ไม่ได้เริ่มต้นจากแสงแต่มันเริ่มจากความมืดที่สุดในชีวิต 2. อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าเราเลือกครอบครัวผิดไม่มีใครอยากเจ็บจากคนที่ควรรักเราที่สุดแต่การเจ็บจากครอบครัวทำให้เราต้องย้อนกลับไปถามว่าเรามีคุณค่าแค่ไหนในสายตาตัวเองและบางครั้งนะคะการให้อภัยไม่ใช่เพื่อคนอื่นค่ะแต่เพื่อให้เราหยุดเจ็บซ้ำๆครอบครัวไม่ได้ถูกเลือกให้แบกแต่คุณเกิดมาเพื่อปลุกให้คนในบ้านได้มองเห็นเงาในตัวเองแม้พวกเขาจะยังไม่เปลี่ยนแต่พลังที่คุณตื่นมันจะสั่นสะเทือนทั้งตระกูลคนส่วนใหญ่มักคิดว่าเราบังเอิญเกิดมาในครอบครัวนี้แต่จิตวิญญาณเราเลือกแล้วเราเลือกบ้านหลังนี้เพราะมันคือพื้นที่ที่มีปมบางอย่างและในปมนั้นเองมีเมล็ดพันธุ์ของการเปลี่ยนแปลงซ่อนอยู่
ลองคิดดูนะคะ หากเราเกิดมาในบ้านที่อบอุ่นทุกอย่างดีพร้อมไปหมดเราจะตื่นรู้ไหมเราจะเข้าใจความเจ็บปวดของผู้คนข้างนอกได้ไหมนั่นแหละค่ะคือเหตุผล 3. 1 คนในบ้านตื่นเท่ากับพลังเปลี่ยนทั้งสายเลือดแค่คุณคนเดียวที่เริ่มตื่นคนทั้งบ้านจะสั่นสะเทือนตามพลังของการตื่นรู้ไม่ใช่แค่การพูดสวยๆหรูๆแต่มันคือพลังงานจริง1 คนที่เริ่มรักษาใจตัวเองกล้าหยุดวงจรพิษในครอบครัวจะกลายเป็นคนแรกในสายเลือดที่ไม่ตอบสนองด้วยความรุนแรงจะกลายเป็นคนแรกที่ไม่สร้างหนี้ไม่โกหกไม่เอาเปรียบและนั่นแหละค่ะคุณคือนักเปลี่ยนแผ่นดินที่เริ่มจากบ้านของตัวเองการตื่นรู้ไม่ต้องการกองทัพแค่คนเดียวที่ไม่ยอมทำตามพิมพ์เขียวเดิมๆก็สามารถที่จะเขย่าทั้งระบบได้เหมือนหยดน้ำที่เปลี่ยนผิวทะเลเหมือนไฟเล็กๆที่จุดตะเกียงให้ทั้งห้องสว่างคนที่เริ่มตื่นมักจะรู้สึกโดดเดี่ยวในตอนแรกคนในบ้านอาจจะมองว่าเราประหลาดบางคนจะหัวเราะใส่อารมณ์หรือพยายามดึงเรากลับสู่รูปแบบเดิมแต่ขอให้รู้ไว้ว่าทุกการตื่นรู้คือแรงสั่นสะเทือนต่อจิตวิญญาณของทุกคนในบ้านค่ะแม้เขาจะยังไม่เปลี่ยนแต่จิตใต้สำนึกของเขาจะเริ่มตั้งคำถามและสักวันเขาจะตื่นตามเรา 4. ถามใจตัวเองอีกครั้งนะคะเราเกิดมาเพื่อแบกหรือเพื่อเปลี่ยนเราเกิดมาเพื่อแบกหรือเพื่อปลุกถ้าเรารู้สึกเหนื่อยทุกครั้งที่กลับบ้านถ้าปัญหาในบ้านไม่เคยจบมันไม่ได้แปลว่าเราทำอะไรผิดค่ะแต่มันคือสัญญาณว่าถึงเวลาเปลี่ยนภายในของเราเองก่อนเราไม่ต้องเปลี่ยนพ่อแม่หรือพี่น้องของเราในทันทีแต่เปลี่ยนวิธีตอบสนองพวกเขาเปลี่ยนจากคนที่เงียบเพราะกลัวเป็นคนที่เงียบเพราะเข้าใจเปลี่ยนจากคนที่เคยอดทนแบบปวดใจเป็นคนที่รักตัวเองพอที่จะวางโดยไม่ต้องรู้สึกผิดคนตื่นรู้มักมีช่วงเวลาที่รู้สึกว่าฉันต้องเป็นคนแบกทุกอย่างไว้แบกอารมณ์พ่อแม่แบกความคาดหวังแบกความไม่สมบูรณ์ของทั้งตระกูลแบกความรับผิดชอบของทุกคนแต่นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเราค่ะเราไม่ได้มาเพื่อแบกเราเกิดมาเพื่อปลุกให้บ้านหลังนี้สะดุ้งปลุกให้สายเลือดนี้สั่นสะเทือนเราไม่ได้ต้องเปลี่ยนพ่อแม่ทันทีแต่เราแค่ต้องไม่หลับตามเขาและแสงเล็กๆในตัวเราจะค่อยๆปลุกคนทั้งบ้านขึ้นมาทีละนิด 5. บ้านไม่ใช่ที่ที่เราต้องเหมือนกันแต่อาจจะเป็นที่ที่เราต้องต่างหลายคนเจ็บเพราะอยากให้ครอบครัวเข้าใจแต่บางครั้งการที่เราไม่เหมือนเขาเลยคือบทบาทที่ฟ้าให้มาค่ะให้เราได้เป็นตัวอย่างใหม่ในสายเลือดเก่าบ้านที่เคยเต็มไปด้วยความกลัวจะได้รู้จักความกล้าบ้านที่เคยตัดสินจะได้เห็นความเมตตาบ้านที่เคยใช้ความเงียบเป็นเกราะจะได้ฟังเสียงแห่งความจริงและทั้งหมดนี้อาจเริ่มต้นจากแค่1 คน1 หัวใจที่ไม่ยอมหลับไหลตามกรรมเดิมของครอบครัว 6. ความเจ็บปวดในบ้านคือรอยทางสู่พลังพิเศษเราไม่รู้ว่าแผลของเราจะกลายเป็นของขวัญให้ใครแต่ทุกบาดแผลจากบ้านทุกคำพูดที่เคยเจ็บทุกน้ำตาที่กลืนกินความฝันมันกำลังสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตวิญญาณบางอย่างและวันหนึ่งเมื่อเราหายดีเราจะรู้ว่าความพังพินาศเหล่านั้นคือสิ่งที่ส่งเราขึ้นเวทีของชีวิตที่แท้จริงเมื่อบ้านยังไม่เปลี่ยนแล้วเราจะอยู่กับมันยังไงโดยไม่พังเราอยากให้บ้านเปลี่ยนอยากให้พ่อหยุดด่าอยากให้แม่หยุดเศร้าอยากให้พี่น้องเข้าใจอยากให้ทุกๆคนไม่ตัดสินอยากให้ครอบครัวกลับมาเป็นคำว่าครอบครัวแต่ความจริงคือมันยังไม่เปลี่ยนแม้เราจะพยายามแล้วแม้เราจะตื่นแล้วแม้เราจะทำดีที่สุดแล้วเราควรทำยังไง
จะอยู่กับความวุ่นวายเดิมๆโดยไม่พังใจไปด้วยได้ยังไงคำตอบคือ หยุดคาดหวังแล้วเริ่มสร้างพลังในตัวเองค่ะแล้วถ้าวางไม่ได้ถ้าปัญหายังวนลูปล่ะหลายคนอาจจะถามแบบนี้ต่อต้องเข้าใจนะคะว่าพลังงานเก่าที่หมักหมมมาหลายรุ่นมันไม่หายไปในวันเดียวแต่สิ่งที่เราทำได้นั่นก็คือ 1. ตื่นรู้เพื่อรักษาใจตัวเองก่อนหยุดรอให้คนในบ้านเปลี่ยนเพราะนั่นไม่ใช่หน้าที่เราฟังดีๆนะคะคุณไม่ต้องเป็นผู้รักษาเยียวยาทุกคนคุณไม่ต้องเปลี่ยนใจพ่อในข้ามคืนคุณไม่ต้องยอมโดนด่าทุกวันเพียงเพราะไม่อยากให้บ้านแตกคุณไม่ผิดถ้าคุณจะถอยออกมาเพื่อเยียวยาหัวใจตัวเองก่อนคุณไม่ผิดถ้าคุณจะตั้งขอบเขตเพื่อไม่ให้ใครมากระแทกหัวใจคุณอีกคุณไม่ต้องทนเพื่อภาพครอบครัวดีๆที่ไม่มีวันเป็นจริงคุณแค่ต้องซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองว่าคุณเจ็บแค่ไหนและพอแล้วกับการแบกทุกอย่างไว้คนเดียว 2. อย่ารู้สึกผิดที่รักตัวเองเริ่มกลับมาดูแลใจตัวเองเหมือนที่ไม่เคยมีใครทำให้คุณถ้าคุณไม่เคยได้ยินคำว่าภูมิใจในตัวลูกหนูเก่งแล้วขอโทษนะที่แม่ที่พ่อทำให้หนูเจ็บงั้นวันนี้คุณจะต้องเป็นแม่คนแรกที่พูดคำนั้นให้ตัวเองเป็นพ่อที่โอบไหล่ตัวเองเป็นครอบครัวที่ใจคุณไม่เคยมีคุณจะต้องสร้างบ้านหลังใหม่ในใจตัวเองบ้านที่เต็มไปด้วยการให้อภัยบ้านที่เราไม่กดดันตัวเองบ้านที่อบอุ่นพอให้เรากลับมาทุกวัน 3. ตั้งขอบเขตพลังงานอย่างมีรักไม่ใช่ด้วยความเกลียดแต่ด้วยความชัดเจนการถอยออกมาไม่ใช่การทอดทิ้งการไม่พูดไม่เถียงไม่สู้กลับไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือการเลือกความสงบเพื่อไม่ให้จิตใจเราถูกกลืนขอบเขตเท่ากับฉันรักเธอแต่ฉันจะไม่ให้เธอทำร้ายฉันอีกขอบเขตเท่ากับฉันฟังเธอได้แต่จะไม่เก็บทุกคำมาทำร้ายตัวฉันเองขอบเขตเท่ากับฉันจะยังห่วงเธอแต่ฉันจะห่วงตัวเองด้วย 4. อย่าเปลี่ยนคนในบ้านแต่ให้เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงจากเรายอมรับว่าเราช่วยทุกคนไม่ได้เพราะคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริงเท่านั้นที่จะเปลี่ยนอะไรได้จริงเราสงบขึ้นเขาจะเริ่มสังเกตเราไม่ตอบโต้เหมือนเมื่อก่อนเขาจะเริ่มคิดเราเลือกพูดด้วยความเข้าใจไม่ใช่อารมณ์เขาจะเริ่มอึ้งการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากการชี้หน้าแต่มันเริ่มจากแสงในใจที่เขาเห็นแล้วเขาสั่นสะเทือนแม้วันนี้เขายังไม่เปลี่ยนแต่เมล็ดพันธุ์ก็ได้ถูกหว่านไว้แล้วแค่คุณนะคะรักษาแสงนั้นไว้ให้มั่นวันหนึ่งมันจะส่งผลเกินกว่าที่คุณคาดคิดค่ะ 5. เป็นจุดเริ่มต้นของรุ่นใหม่ที่จะไม่ส่งต่อความเจ็บมันอาจจะเจ็บที่ต้องเป็นคนแรกที่ตื่นแต่มันคือความสวยงามที่สุดในสายเลือดนี้คนที่กล้าหยุดวงจรกล้ารักแม้จะเจ็บกล้าเข้าใจแม้จะถูกทำร้ายและกล้าออกมาแม้จะไม่มีใครเข้าใจคุณคือเมล็ดพันธุ์ใหม่ของแผ่นดินนี้ที่ปลูกขึ้นมาเพื่อเปลี่ยนไม่ใช่แค่บ้านของตัวเองแต่เพื่อโลกทั้งใบถ้าผ่านบททดสอบนี้ไม่ได้เราจะต้องกลับมาเผชิญมันอีกไหมคำถามนี้หลายคนแอบถามตัวเองในใจเบาๆแอบถามตัวเองตอนกลางคืนเงียบๆใช่ไหมคะโดยเฉพาะตอนที่เราเหมือนพยายามทำทุกอย่างแล้วอดทนก็แล้วเข้าใจก็แล้วให้อภัยก็แล้วทำดีสุดใจก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ก็ยังพังชีวิตก็ยังวนลูปกลับมาที่เดิมเจ็บซ้ำๆเดิมๆกับคนเดิมๆหรือไม่ก็มาในร่างคนใหม่แต่พลังงานเดิมเป๊ะมันเจ็บมันเหนื่อยมันท้อและบางทีก็รู้สึกว่าเราถูกลงโทษโดยไม่ยุติธรรมแล้วแบบนี้จะต้องเจอไปอีกกี่รอบถ้าผ่านบททดสอบนี้ไม่ได้เราจะต้องกลับมาเผชิญอีกใช่ไหมคำตอบก็คือใช่ค่ะ
ถ้าเรายังไม่เรียนรู้บทเรียนของจิตวิญญาณนั้นให้ครบถ้วนในหลายกรณีบทเรียนทางจิตวิญญาณมันจะวนกลับมาเปิดบทเดิมอีกครั้งและบางครั้งอาจจะแรงกว่าเดิมเจ็บลึกกว่าเดิมและก็เหนื่อยกว่าเดิมแต่มันไม่ได้วนกลับมาเพื่อลงโทษแต่มาเพื่อปลุกให้เราตื่นรู้แล้วก็เปลี่ยนแปลงวนกลับมาในรูปแบบใหม่แต่เป็นบาดแผลเดิมบทเรียนจะเปลี่ยนหน้ากากเปลี่ยนฉากเปลี่ยนคนเปลี่ยนเหตุการณ์เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนสถานที่แต่ความรู้สึกที่กระทบใจเราจะเหมือนเดิมเป๊ะๆบางคนย้ายบ้านเปลี่ยนงานเปลี่ยนคู่รักแต่ก็ยังเจอปัญหาแบบเดิมซ้ำๆถูกมองข้ามถูกดูถูกควบคุมถูกทอดทิ้งเพราะอะไรเพราะจักรวาลกำลังผลักดันให้เราตื่นจากการยึดติดเก่าๆตื่นจากบทบาทเหยื่อตื่นจากความกลัวที่ฝังลึกแล้วกล้ากลับมามองตัวเองตรงๆเพราะเรายังไม่ได้เรียนรู้ยังไม่ได้เปลี่ยนระดับจิตสำนึกที่เป็นต้นต่อของปัญหานั้นเราอาจจะยังไม่ยอมปล่อยความเจ็บปวดเดิมๆยังยึดติดกับความคาดหวังว่าคนอื่นต้องเปลี่ยนทั้งที่ในความเป็นจริงเราเปลี่ยนได้แค่ตัวเราเองเท่านั้นลองจินตนาการดูนะคะเหมือนเรากำลังเดินอยู่ในเขาวงกฏของชีวิตทางมันดูคล้ายกันไปหมดเดินไปทางไหนก็เจอกับทางตันเราวิ่งวนเหนื่อยร้องไห้ท้อบางคนก็ล้มแล้วก็ไม่ลุกอีกเลยถ้าเราไม่เปลี่ยนวิธีเดินไม่มองแผนที่ไม่ฟังเสียงข้างในเราก็จะเดินวนกลับมาที่เดิมอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกว่าจะมีวันหนึ่งที่เรากล้าหยุดก้มมองเท้าแล้วหันไปถามตัวเองว่าฉันเดินหลงทางอยู่หรือเปล่าถ้าใครบางคนนะคะยอมแล้วหยุดยอมแล้วเงียบเพื่อฟังเสียงหัวใจตัวเองยอมเพื่อมองย้อนกลับไปว่าตรงไหนกันแน่ที่เราหลงผิดทางคนนั้นแหละค่ะจะเจอประตูที่ซ่อนอยู่ในเขาวงกฏนั้นเราจะหลุดพ้นจากเขาวงกฏนั้นได้อย่างไรมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวค่ะแต่มีเส้นทางที่พาเราไปใกล้ทางออกมากขึ้นเสมอและนี่คือแนวทางที่อาจจะช่วยให้คุณผ่านบททดสอบที่ยากที่สุดในชีวิตโดยเฉพาะบททดสอบจากคนในบ้านได้ค่ะนี่คือ6เส้นทางที่จะช่วยให้คุณไม่ต้องวนกลับมาเจอบทเรียนเดิมอีกเลย 1. เริ่มจากรักและยอมรับตัวเองก่อนฟังดูเหมือนเป็นคำพูดซ้ำๆใช่ไหมคะแต่ความจริงคือถ้าเราไม่รักตัวเองเราจะทนไม่ได้เวลาคนอื่นไม่เข้าใจเราจะโกรธง่ายเจ็บง่ายผิดหวังง่ายรู้สึกตัดสินง่ายเพราะเรายังไม่ยอมกอดตัวเองแน่นพอเราหวังแต่จะให้คนอื่นมาชดเชยความรักที่เราขาดแต่เมื่อไรก็ตามนะคะที่เรายอมรับว่าเราไม่สมบูรณ์แบบเราก็จะมองคนอื่นแบบเดียวกันเราจะไม่เรียกร้องเกินจริงจากเขายิ่งเรารักตัวเองอย่างจริงใจเราจะเริ่มปล่อยวางความต้องการจากคนอื่นได้ง่ายขึ้นเราจะไม่รอให้เขารักเราอย่างที่เรารอแต่เราจะมอบความรักนั้นให้ตัวเองก่อนและนั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มของการเปลี่ยนพลังงานทั้งความสัมพันธ์ 2. ฝึกสติและความสงบในใจในวันที่มีแต่เสียงดังความวุ่นวายในบ้านทุกครั้งนะคะที่คุณรู้สึกเหมือนกำลังจะระเบิดให้คุณลองหยุดสักนิดหายใจเข้าออกลึกๆ3 ครั้งแล้วหยุดนิ่งสัก10 วินาทีนั่งนิ่งๆดูสิว่าข้างในใจเรากำลังรู้สึกอะไรไม่ต้องรีบแก้ไม่ต้องรีบพูดแค่อยู่กับความรู้สึกนั้นให้ได้ความสงบจะส่องทางออกให้เสมอจากนั้นให้คุณถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆในสถานการณ์นี้อะไรที่เราควบคุมได้อะไรที่เราต้องปล่อยไปบางครั้งแค่ใจสงบทุกอย่างรอบตัวก็จะค่อยๆคลี่คลายค่ะ 3. วางความคาดหวังลงบ้างเราทุกคนเติบโตมาไม่เหมือนกันบางคนไม่เคยถูกสอนให้แสดงความรักบางคนโตมากับความรุนแรงโตมากับความกลัวเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนพ่อแม่เปลี่ยนพี่น้องหรือว่าคู่ชีวิตให้เป็นอย่างที่เราต้องการได้
ไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงเพื่อเราได้100%บางคนเราอาจจะหวังให้เขารักเราเข้าใจเราเห็นคุณค่าเราแต่ความจริงคือเขาอาจไม่เคยเรียนรู้ที่จะรักตัวเองเลยด้วยซ้ำแล้วเราจะไปเรียกร้องจากคนที่ยังหลงทางในโลกของตัวเองได้ยังไงเราเปลี่ยนวิธีมองพวกเขาจากคนที่ทำร้ายใจเราเป็นครูที่มาสอนบทเรียนที่สำคัญที่สุดวางความคาดหวังลงไม่ใช่เพราะว่าเรายอมแพ้แต่มันคือการคืนพลังให้ตัวเอง 4. สื่อสารด้วยความเข้าใจไม่ใช่ความอัดอั้นหลายครั้งนะคะที่ความสัมพันธ์พังเพราะเราเก็บความรู้สึกไว้จนมันระเบิดแต่การพูดไม่ใช่แค่พูดออกไปแต่คือการพูดด้วยพลังของความเข้าใจและความตั้งใจจะรักษาความสัมพันธ์และที่สำคัญคือการฟังไม่ใช่แค่ได้ยินแต่คือการฟังด้วยหัวใจเปิดใจให้เห็นว่าอีกฝ่ายมีความกลัวหรือว่าปมอะไรอยู่เบื้องหลังคำพูดเหล่านั้นการพูดด้วยความจริงใจเปิดใจคนได้มากกว่าการใช้เหตุผลแข็งๆทื่อๆ 5. หาพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเองไม่ใช่ทุกบ้านจะเป็นพื้นที่ปลอดภัยทางพลังงานบางบ้านเต็มไปด้วยความเครียดเต็มไปด้วยความกดดันเต็มไปด้วยพลังงานลบที่สะสมมานานเราจึงจำเป็นจะต้องสร้างมุมเล็กๆให้กับตัวเองได้หายใจคุณไม่จำเป็นจะต้องเข้มแข็งตลอดเวลาถ้ามันหนักเกินไปขอเวลาถอยกลับออกไปเดินเล่นในสวนนั่งคนเดียวในห้องเงียบๆอยู่คนเดียวเงียบๆกับต้นไม้กับดอกไม้พูดคุยกับเพื่อนที่ฟังคุณโดยไม่ตัดสินหรือพาตัวเองไปอยู่กับคนที่ให้พลังบวกแค่ช่วงเวลาสั้นๆเหล่านั้นก็อาจจะเป็นเหมือนออกซิเจนให้จิตใจได้ฟื้นเพราะทุกคนควรมีที่ว่างทางใจเพื่อเติมพลังให้ตัวเองก่อนจะกลับไปสู้ต่อและ 6. ขอความช่วยเหลือจากภายนอกเมื่อจำเป็นอย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือนะคะคุณไม่จำเป็นต้องผ่านทุกอย่างคนเดียวคุณไม่ควรที่จะต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวบางครั้งเราคิดว่าเราควรจัดการได้เองแต่ถ้าสถานการณ์มันใหญ่เกินกว่าหัวใจดวงหนึ่งจะรับไหวการขอคำปรึกษาจากนักจิตวิทยานักจิตวิญญาณโค้ชทางจิตวิญญาณครูบาอาจารย์หรือกลุ่มคนที่เข้าใจที่เคยผ่านสิ่งเดียวกันเรื่องเดียวกันก็จะสามารถช่วยชี้ทางช่วยฟังช่วยประคองใจและอาจจะช่วยให้คุณเห็นในสิ่งที่มองไม่เห็นเมื่ออยู่คนเดียวได้นี่ไม่ใช่ความอ่อนแอแต่มันคือความกล้าหาญที่จะดูแลตัวเองค่ะบทเรียนที่ไม่ผ่านไม่ใช่บทลงโทษแต่มันคือประตูสู่การตื่นรู้และเมื่อคุณนะคะเปิดใจเรียนรู้จริงๆจักรวาลจะไม่ให้คุณสอบซ้ำเรื่องเดิมอีกเลยเหมือนเด็กนักเรียนที่เรียนจบชั้นเรียนนี้แล้วเขาจะไม่ถูกย้อนกลับมาเรียนซ้ำอีกแต่จะได้ไปเรียนในชั้นที่สูงขึ้นเติบโตขึ้นแข็งแกร่งขึ้นชีวิตไม่ได้ตั้งใจพาเรามาทุกข์ค่ะแต่มันพาเรามาจำสิ่งที่จิตวิญญาณเราลืมไปเราลืมว่ารักคือพลังที่ยิ่งใหญ่เราลืมว่าการให้อภัยคือการปลดล็อกหัวใจตัวเองเราลืมว่าการเติบโตคือการยอมเจ็บเพื่อที่จะก้าวพ้นและหากวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณล้มเหลวแปลว่าคุณยังอยู่ในเส้นทางแปลว่าคุณยังพยายามและนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่จักรวาลเห็นคุณไม่ได้เดินคนเดียวเลยนะคะและไม่ว่าวันนี้นะคะคุณจะรู้สึกหนักแค่ไหนจักรวาลก็จะยังส่งบทเรียนนี้มาเพราะรู้ว่าคุณข้ามมันได้บทเรียนจากคนในบ้านเป็นของขวัญที่ซ่อนอยู่แม้ว่าคนในบ้านอาจจะทำให้เราเจ็บปวดแต่ถ้าเราเริ่มมองลึกลงไปเราจะเห็นว่าบทเรียนเหล่านี้ช่วยเปิดใจของเราช่วยให้เราผ่านความกลัวและผ่านความเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่ในใจช่วยให้เราเติบโตแล้วก็กลายเป็นคนที่เข้มแข็งและสงบขึ้นสุดท้ายคือการที่เราเรียนรู้ที่จะรักแบบไม่มีเงื่อนไขซึ่งเป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตค่ะท้ายนี้นะคะเราอยากจะสรุปให้คุณเข้าใจลึกซึ้งชัดๆว่าการเกิดมาในครอบครัวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดไม่ใช่คำสาปแต่มันคือพันธกิจทางจิตวิญญาณของเราให้เรากลายเป็นผู้เยียวยาไม่ใช่เหยื่อ
ให้เรารักษาสายเลือดนี้ไม่ใช่หนีจากมันให้เรากลายเป็นผู้หยุดวงจรความเจ็บด้วยหัวใจที่ตื่นรู้แล้วคลิปนี้ไม่ได้ทำมาเพื่อขุดคุ้ยความเจ็บแล้วเดินหนีไปแต่เพื่อบอกคุณว่าคุณไม่ได้บ้าคุณแค่บาดเจ็บและคุณไม่ต้องรักษาแผลคนทั้งบ้านแต่คุณต้องเริ่มรักษาแผลในใจตัวเองเพราะแค่มีคุณคนเดียวที่เริ่มตื่นรู้พลังนั้นจะสั่นสะเทือนทั้งครอบครัวอาจไม่ใช่วันนี้อาจไม่ใช่พรุ่งนี้แต่เชื่อเถอะค่ะจักรวาลไม่ได้พาคุณมาผิดบ้านจักรวาลแค่ส่งคุณมาจุดไฟดวงแรกแล้วเราทุกคนกำลังจุดไฟดวงนั้นร่วมกันกับคุณขอย้ำอีกครั้งว่าคุณไม่ได้เดินคนเดียวเราเดินด้วยกันและถ้าคุณนะคะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงขอแค่เริ่มจากวันนี้ให้อภัยตัวเองก่อนกอดตัวเองแน่นๆแล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่าฉันทำดีที่สุดแล้วและจากนี้ไปฉันจะไม่ทิ้งตัวเองอีกเมื่อรากของต้นไม้มันบูดมันเน่าเราจะรักษาตัวเองยังไงทำไมมันยากเหลือเกินที่จะเชื่อว่าเรามีค่าทั้งที่ไม่มีใครเคยบอกคุณเคยลองพูดกับตัวเองว่าฉันรักตัวเองแล้วรู้สึกว่ามันหลอกลวงไหมคะพูดไปแต่เหมือนหัวใจไม่ยอมเชื่อเหมือนกำลังโกหกตัวเองทั้งที่ก็อยากจะรักอยากจะเห็นคุณค่าแต่ลึกๆในใจมันตะโกนว่าฉันมันไม่ดีพอฉันมันไม่คู่ควรฉันมันแค่ตัวปัญหาหลายคนพยายามฝึก self love ซื้อของให้ตัวเองพูดดีๆกับตัวเองแต่พอเจอใครเมินใส่เจอใครดูถูกหรือไม่ยอมรับความพังในใจก็พุ่งกลับมาทันทีเหมือนโดนตบซ้ำๆจากความรู้สึกเก่าที่ไม่เคยหายไปไหนเพราะอะไรเพราะรากของคุณมันเคยถูกเหยียบเหมือนต้นไม้ที่โตมาบนดินที่ไม่มีปุ๋ยมีแต่เศษแก้วต่อให้ตั้งใจโตแค่ไหนก็จะเจ็บทุกครั้งที่รากมันโดนสะกิดรักตัวเองไม่ใช่แค่การพูดดีๆกับตัวเองค่ะแต่มันคือการเปลี่ยนความเชื่อที่ฝังลึกตั้งแต่เด็กคุณเคยถูกทำให้เชื่อว่าถ้าเก่งถึงจะมีค่าถ้าเชื่อฟังถึงจะถูกรักถ้าไม่พูดมากถึงจะได้อยู่ถ้าร้องไห้คืออ่อนแอถ้าโกรธคือคนเลวและความเชื่อพวกนี้ล่ะค่ะมันฝังรากแน่นจนวันนี้แม้ไม่มีใครทำร้ายแล้วคุณก็ยังทำร้ายตัวเองอยู่เงียบๆด้วยคำพูดในหัวที่ไม่มีใครได้ยินลองนึกภาพดูนะคะหัวใจของคุณเหมือนบ้านร้างที่ตอนเด็กๆไม่มีใครดูแลไม่มีใครทาสีไม่มีใครซ่อมหลังคารั่วหน้าต่างแตกพื้นก็ผุผนังก็พังแล้ววันหนึ่งคุณกลับเข้าไปในบ้านหลังนั้นแล้วบอกกับมันว่าฉันจะอยู่ตรงนี้กับเธอนะแล้วค่อยๆกวาดเศษแก้วบนพื้นซ่อมหลังคาเองด้วยมือที่สั่นทาสีใหม่ทั้งที่ยังร้องไห้อยู่นั่นแหละค่ะคือ self love ของจริงไม่ใช่ความสวยงามแต่คือความกล้าที่จะกลับไปอยู่กับความพังในใจโดยไม่หนีอีกต่อไปและคุณทำได้แม้มันจะช้าคุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้ดีในทันทีคุณแค่ต้องหยุดเกลียดตัวเองก่อนยอมรับว่าใช่ฉันเคยถูกทำร้ายแต่ตอนนี้ฉันไม่ต้องซ้ำเติมตัวเองเหมือนพวกเขาแล้วเพราะคุณไม่ได้อยู่ในสมรภูมิเดิมอีกต่อไปแล้วคุณคือเจ้าของบ้านหลังนั้นจะซ่อมหรือจะทุบมันอยู่ที่คุณแต่เชื่อเถอะค่ะถ้าคุณเลือกที่จะซ่อมบ้านหลังนี้จะอบอุ่นกว่าที่เคยเป็นมาและเมื่อคุณเริ่มซ่อมใจคุณจะเริ่มรักตัวเองแบบไม่ต้องพยายามเพราะรากใหม่ที่กำลังงอกดินแห้งๆเริ่มได้รับฝนต้นไม้ในตัวคุณจะค่อยๆกลับมาหายใจอีกครั้งคุณไม่ได้เสียหายเกินจะเยียวยาค่ะคุณแค่ยังไม่ได้รักตัวเองแบบที่ใจคุณต้องการจริงๆไม่ใช่รักแบบชดเชยไม่ใช่รักแบบปลอมใจเข้มแข็งแต่รักแบบเข้าใจว่าความเจ็บของเรามันเคยหนักแค่ไหนขอบคุณที่ฟังจนจบนะคะคลิปนี้ไม่ได้มาเพื่อทำให้คุณเจ็บซ้ำแต่มาเพื่อปลุกให้คุณเห็นว่าคุณมีค่ามากขนาดไหนแม้ทั้งบ้านไม่เห็นแม้ใครไม่เข้าใจแม้พ่อแม่ไม่เคยเอ่ยคำขอโทษแม้พี่น้องยังเอาเปรียบแม้คุณไม่เคยรู้ว่าความรักคืออะไร
คุณยังอยู่ตรงนี้เพราะหัวใจคุณเข้มแข็งกว่าที่คุณรู้ตัวคุณยังรักอยู่ทั้งที่ไม่เคยได้รับยังหวังทั้งที่เจ็บซ้ำซากยังเชื่อว่าวันหนึ่งบ้านจะอบอุ่นเพราะคุณคือแสงสว่างของสายเลือดนี้คุณคือผู้เปลี่ยนแผ่นดินคุณคือคนที่เกิดมาเพื่อจบวงจรความเจ็บคุณไม่ได้มาเพื่อแบกแต่มาเพื่อปลุกสายเลือดให้ตื่นปลุกความรักที่หลับไหลในครอบครัวนี้ให้มันลุกขึ้นมาอีกครั้งคุณคือผู้หยุดบาดแผลที่ถูกส่งต่อรุ่นแล้วรุ่นเล่าครอบครัวบางบ้านอาจไม่ได้ให้ความรักแบบที่เราต้องการแต่เข้ามาเพื่อปลุกเราขึ้นมาเป็นแสงท่ามกลางความมืดนั้นเราอาจเกิดมาเพื่อเป็นคนแรกในรุ่นที่หยุดวงจรแห่งความเจ็บปวดเราอาจเกิดมาเปลี่ยนสิ่งที่สืบทอดมานานแสนนานและเมื่อเรารักษาแผลตัวเองได้เมื่อไหร่ลูกหลานของเราจะไม่ต้องเจ็บแบบเราอีกเลยครอบครัวที่ทำให้เรารู้สึกจมบางครั้งอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันกับที่ผลักเราให้ลอยคุณเกิดมาไม่ใช่เพื่อแบกเรือที่รั่วแต่เพื่อว่ายออกมาแล้วสร้างเรือลำใหม่เรือที่ปลอดภัยพอจะพาคนรุ่นต่อไปไกลกว่าที่เคยไม่ว่าคุณกำลังจะเจอบททดสอบในรูปแบบไหนขอให้คุณเดินต่อไปด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและก็อ่อนโยนเพราะคุณไม่ได้เดินคนเดียวเราขอย้ำอีกหลายๆรอบเลยนะคะเราทุกคนที่ตื่นแล้วกำลังเดินไปพร้อมๆกันกับคุณกำลังเดินทางอยู่บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้และทุกก้าวที่คุณพยายามคือการเปลี่ยนแปลงโลกภายในอย่างลึกซึ้งที่สุดแล้วหากวันนี้คุณรู้สึกเหนื่อยที่สุดเจ็บที่สุดรู้สึกโดดเดี่ยวในบ้านที่สุดกำลังเจ็บกับคำพูดจากคนที่คุณรักที่สุดกำลังหมดแรงจะเข้าใจใครอีกต่อไปแล้วขอให้รู้ว่าคุณไม่ได้พังคุณไม่ได้บ้าคุณไม่ได้ผิดคุณแค่กำลังแหกพิมพ์เดิมของตระกูลหนึ่งอยู่คุณแค่ตื่นแล้วและเมื่อคนคนหนึ่งในบ้านตื่นจักรวาลทั้งจักรวาลจะทำงานเพื่อสนับสนุนคุณเพราะคุณคือผู้ปลุกแผ่นดินคุณคือหนึ่งในผู้ถูกเลือกและจักรวาลกำลังบอกคุณว่าจงเปลี่ยนความเจ็บปวดให้กลายเป็นพลังเพราะคุณเกิดมาเพื่อเปลี่ยนแผ่นดินนี้จริงๆจากความมืดของบ้านหลังหนึ่งสู่แสงของอีกหลายชีวิตมันเหนื่อยเป็นธรรมดาแต่คุณไม่ได้สู้คนเดียวค่ะเพราะเราทุกคนที่ตื่นแล้วเรากำลังส่งแสงส่งรักส่งแรงใจถึงคุณไม่ได้มาเพื่อแบกคุณมาเพื่อเปลี่ยนขอบคุณที่มีคุณขอบคุณที่ยังไม่ยอมแพ้ขอบคุณที่ยังเลือกเติบโตขอให้พลังรักจากจักรวาลโอบกอดคุณไว้เสมอขอส่งพลังแห่งความรักให้คุณผ่านบททดสอบนี้อย่างอ่อนโยนและเข้มแข็งในเวลาเดียวกันนะคะขอให้ทุกความเจ็บปวดนำพาคุณไปสู่การเยียวยาที่แท้จริงขอให้คุณพบทางออกจากเขาวงกฏนี้ด้วยแสงของความเข้าใจรักและศรัทธาในตัวคุณเสมอจากใจดวงหนึ่งที่ก็เคยเดินหลงในเขาวงกฏเดียวกันกับคุณค่ะเดอะคีย์เชื่อว่าแสงสว่างในตัวคุณจะเปลี่ยนโลกได้จริงรักและเป็นกำลังใจให้เสมอจากจักรวาลและจากใจเราค่ะ